คนแสวงหาความชอบธรรมแสวงหาชีวิตแก่นจริงๆนะครับเพราะว่าเขาไปหาใครก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าคนในโลกนี้ก็คอยที่จะหลอกลวงเขาคอยที่จะกลั่นแกล้งเขาแต่สำหรับคริสเตียนนั้นเนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งที่ก็มีแก่นมีรากฐานมีความจริงของพระเจ้านะครับก็ที่โบสถ์ของเราก็มีการสอนก็ขอบคุณพระเจ้าท่านในเขาเชิญทีมนมัสการครับเชิญทีมนมัสการก็มีการปรับนิดหน่อยนะครับมีการปรับวันนี้มีเสื้อขาวนะเสื้อขาวเต็มไปหมดเลยขอบคุณพระเจ้านี่อย่างเราได้ยืนขึ้นด้วยกันนะครับยืนขึ้นด้วยกันเราจะใช้เวลานี้เราจะอธิษฐานกับพระเจ้านะครับเราจะใช้เวลากับพระเจ้าจะให้เราพักใจของเราอาจจะ7 วันที่ผ่านมา6 วันที่ผ่านมาเป็นวันที่เราทำงานเหน็ดเหนื่อยเราเจอเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาและบางครั้งเราก็แก้ได้บางครั้งเราก็แก้ไขไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้พระเจ้าทรงบอกว่าเป็นวันที่บริสุทธิ์เป็นวันแห่งการอวยพรนั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงตั้งวันนี้ให้สำหรับชีวิตของเราพระองค์ต้องการที่อยากจะพบเราพระองค์ต้องการที่อยากจะช่วยเหลือเราในฐานะที่เราเป็นพระฉายเป็นการทรงสร้างของพระเจ้าพระเจ้าอยากอวยพรมนุษย์วันนี้อยากให้จิตใจวิญญาณเราได้คาดหวังเข้าหาพระองค์อยากให้เรามีใจของเราที่จะเทออกอยู่จากพระวจนะของพระเจ้าวันนี้อยากให้เราเปิดใจด้วยกันองค์พระเจ้าฟ้าสวรรค์พระองค์จะการรู้ทั้งหลายรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่พระองค์ได้ทรงเริ่มต้นการดีพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงปกคุมอยู่เหนือชีวิตเราทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาชีวิตเราทั้งหลายขอพระเจ้าทรงสัมผัสอยู่ในชีวิตของเราโปรดเจ้าขอพระเจ้าเป็นองค์ประธานท่ามกลางในหัวใจของเราในนิเวศวิหารของพระเจ้าขอพระเจ้าปกคุมอยู่เหนือทีมนมัสการปกคุมอยู่เหนือชีวิตของเราทุกคนโอ้พระเจ้าขอพระเจ้าทรงขัดทอฝ่ายวิญญาณที่เราทั้งหลายจะได้รับพระคุณของพระองค์จะได้รับพระพรของพระเจ้าจะได้รับการชูใจที่มาจากพระองค์โอ้พระเจ้าขอพระเจ้าเชิญเถิดพระเจ้าเชิญเถิดห้องนี้ที่เราทั้งหลายจะได้รับการอวยพรโอ้พระเจ้าสรรเสริญพระองค์การทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ก็มีพระธรรมพี่น้องนะครับในเอเฟซัสบทที่5ข้อที่19จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการและฝ่ายจิตวิญญาณคือร้องเพลงสรรเสริญและสดุดีจากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ในเวลานี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสมานมัสการพระองค์เวลานี้เราก็จะแสวงหาพระเจ้าเพราะเราอยากเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าHãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
เ
เราผ่านพ้นไปด้วยดีครับและขอบคุณพระเจ้าข้าจะสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาโอ้พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ขอพระเจ้าอวยพรแก่หัวใจและชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณแก่ที่นมัสการที่เขาได้เริ่มต้นการดีที่พระเจ้าทรงโปรดให้โอกาสสำหรับชีวิตของเขาขอพระองค์ทรงโปรดยกเชิญชีวิตของเขาขอพระเจ้าทรงโปรดถักทอชีวิตของเขาขอความรักความถ่อมใจของพระเจ้าทรงบังเกิดอยู่ในชีวิตเขาโปรดเจ้าข้าขอฤทธิ์อำนาจของพระองค์และไฟของพระองค์ที่จะเคลื่อนไหวอยู่ในใจของเขาโปรดเจ้าข้าและขอพระเจ้าอวยพรแก่เราทุกคนในห้องประชุมนี้กับทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนวันนี้เราชูมือมาที่ทีนมัสการขอพระเจ้าอวยพรอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับอาจารย์อยากจะขอแนะนำว่าก็คือมีทั้งน้องนิวแล้วก็น้องเอิร์ธรวมทั้ง